นี่ครับตะเกียงเจ้าพายุกระเช้าใหญ่ครับนี่ดูสิครับนี่ครับตาค้างคาวครับเป็นตะเกียงกระเช้าใหญ่ที่หายากครับนี่ครับเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบเนี่ยครับแต่ว่าถาดยึดกระเช้าเนี่ยไม่ใช่ของมันเดี๋ยวจะเอาของใหม่เปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็หัวในเนี่ยคอม้าไม่มีน็อตครับเดี๋ยวสงสัยต้องหาคอม้าใส่แล้วก็จะรื้อล้างทำระบบครับนี่ครับตะเกียงอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวจะรื้อดูครับแล้วก็ไล่ระบบคืบหน้าอย่างไรก็จะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ